การทำงานที่บ้านเนี่ยเราควรที่จะแยกในส่วนของ work time กับ personal time ให้ชัดเจนแล้วก็มองถึงว่าเราจะทำงานอะไรเนี่ยใน1วันนะคะให้สำเร็จสวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโพท็อป by สวนดุสิตโพนะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ห้อง SDU Online Learning มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะและวันนี้นะคะเราอยู่กันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิพย์สุดาคิดเลิศค่ะรองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะโดยสัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของพฤติกรรมของคนไทยกับการทำงานที่บ้านหรือว่า work from home ค่ะกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 1,553 คนสำรวจเมื่อวันที่ 10 ถึง 13 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะโดยผลโพลนะคะก็พบว่าในช่วงโควิด -19 นี้ค่ะส่วนใหญ่ประชาชนทำงานที่บ้านนะคะรองลงมาคือทำงานทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานโดยมองว่าการทำงานที่บ้านหรือว่า work from home เนี่ยนะคะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกปลอดภัยเพราะว่าลดการแพร่เชื้อโควิด -19 ได้ด้วยอีกทั้งยังเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของภาครัฐนะคะให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการ work from home ด้วยค่ะในเรื่องของ work from home เนี่ยค่ะมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะถ้ามองถึงว่าการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้แก้ไขปัญหาก็อาจจะมองย้อนไปในปี 2008 นะคะที่อเมริกาเนี่ยเกิดยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองนะคะก็คือยุคที่เรียกว่าglobal financial crisis นะคะก็ในช่วงนั้นเองเนี่ยก็มีการนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้แล้วด้วยทำให้เห็นว่าสิ่งใหม่เกิดขึ้นกับการที่จะนำเอา work from home มาช่วยแก้ปัญหาโดยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้หัวข้อถัดมานะคะข้อดีของการทำงานที่บ้านนะคะก็คือการที่เป็นการช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะแล้วก็เป็นการประหยัดค่าเดินทางด้วยส่วนข้อเสียนะคะอันดับหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็รู้สึกว่าอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเนี่ยไม่สะดวกต่อการทำงานเหมือนกับการทำงานที่ทำงานนะคะในส่วนตัวค่ะอาจารย์คิดว่าข้อดีข้อเสียของการทำงาน work from home คืออะไรบ้างคะข้อดีแน่นอนที่สุดนะคะสุขภาพดีขึ้นเพราะว่าลดการแพร่เชื้อข้อเสียเนี่ยนะคะอาจจะมองไปในเรื่องของค่าสาธารณูปโภคที่เพิ่มมากขึ้นจำเป็นไหมคะว่า work from home เนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะนะจะเห็นว่าหน่วยงานหรือว่าองค์กรลงทุนในด้านของเทคโนโลยีของการสื่อสารเพื่อที่จะหาแพลตฟอร์มหรือว่าแอปพลิเคชันที่จะติดต่อสื่อสารกับพนักงานของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จำเป็นเลยทีเดียวนะคะแล้วอย่างนี้มีอาชีพไหนไหมคะที่ไม่สามารถ work from home ได้เป็นอาชีพที่เน้นการบริการนะคะอาชีพที่ต้องลงมือปฏิบัติตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลก็ได้นำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่าเทเลเมดิซีนนะคะก็เป็นการตรวจรักษาทางไกลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะทำการจัดส่งยาไปถึงที่บ้านเลยค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอาชีพโลจิสติกนะคะที่ผ่านมานะคะก็มีบริษัท Amazon นะคะใช้โดรนส่งของในประเทศอังกฤษไม่แน่นะคะในเมืองไทยของเรานะคะในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนวิธีการจัดส่งของแบบนี้เหมือนที่ประเทศอังกฤษก็ได้ผลโพลข้อถัดไปนะคะก็ถามว่าความสำเร็จจากผลงานนะคะจากการทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นะคะสำเร็จประมาณเท่าไหร่ประชาชนก็บอกว่าความสำเร็จของการทำงานอยู่ที่ประมาณ70%ค่ะแล้วพอถามต่อไปว่าชอบการทำงานแบบไหนมากกว่ากันนะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่าชอบการทำงานทั้ง2แบบพอๆกันรองลงมาคือชอบแบบการทำงานที่ทำงานมากกว่าอาจารย์มีข้อแนะนำอะไรบ้างไหมคะสำหรับการทำงานที่บ้านอย่างไรให้มีประสิทธิภาพค่ะการทำงานที่บ้านเนี่ยเราควรที่จะแยกในส่วนของ work time กับ personal time ให้ชัดเจนอันไหนเป็นเวลาทำงานนะคะอันไหนเป็นเวลาส่วนตัวจริงๆเมื่อแยกแล้วเนี่ยก็ควรที่จะจัดสภาพแวดล้อมลดเสียงรบกวนหรือว่าสิ่งรบกวนจากคนในครอบครัวแล้วก็มองถึงว่าเราจะทำงานอะไรเนี่ยใน1วันนะคะให้สำเร็จถ้าเป็นในช่วงของการที่จะต้องประชุมออนไลน์หรือการที่จะต้องทำงานโดยใช้แพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันอะไรต่างๆร่วมกับเพื่อนร่วมงานตรงนี้ก็ต้องเตรียมไว้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ทดลองแล้วก็ฝึกใช้จนคล่องค่ะแล้วในส่วนของหน่วยงานล่ะคะควรซัพพอร์ตหรือว่าควรสนับสนุนการทำงานที่บ้านอย่างไรบ้างคะต้องลงทุนทางด้านเทคโนโลยีนะคะหรือว่าแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์หรือว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่จะมาช่วยซัพพอร์ตตรงนี้ทั้งหมดนะคะเพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะมาทำงานร่วมกันได้ข้อสุดท้ายนะคะภาพรวมประชาชนก็มองว่านโยบาย work from home นะคะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้82%นะคะในต่างประเทศเนี่ยค่ะเขาใช้วิธีการ work from home เพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 บ้างไหมคะGoogle หรือว่า Microsoft นะคะก็ได้นำเอาการทำงานรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Hybrid Model นะคะเป็นการทำงานแบบผสมผสานนะคะให้คนทำงานที่บ้านโดยสามารถเลือกที่จะมาทำงานวันไหนก็ได้หากมีกิจกรรมใดที่ต้องเข้าบริษัทก็เข้ามาหรือหากมีกิจกรรมใดที่สามารถทำงานออนไลน์ได้ก็ทำโดยดูถึงผลสำเร็จของงานสรุปแล้วนโยบาย work from home เนี่ยค่ะช่วยลด
จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือว่าลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้จริงไหมคะเพราะอย่างทุกวันนี้ตัวเลขก็ยังพุ่งสูงอยู่ทุกวันเลย นโยบาย work from home เนี่ยจะช่วยลดการแพร่เชื้อแน่นอนที่สุด แต่ว่าต้องมีมาตรการรองรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเนี่ยเราต้องคุยกันจริงๆเราต้องบอกกันจริงๆว่าหน่วยงานนะคะหรือองค์กรต่างๆเนี่ยบอกให้พนักงานลูกจ้าง work from home แต่ว่าไม่ได้กำหนดมาตรการหรือว่าไม่ได้กำหนดนโยบายที่ชัดเจนลงไปว่าการ work from home จริงๆเนี่ยมันคืออะไรแต่สุดท้าย work from home เนี่ยทำให้เกิดสิ่งใหม่นะคะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยนั่นก็คือคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปในที่ทำงานขาดการมีปฏิสัมพันธ์กันค่ะดังนั้นก็คือยังไงแล้วมนุษย์เป็นสัตว์สังคมใช่ไหมคะยังไงก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันด้วยนะคะสัปดาห์นี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการโพทอล์กได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ